จะเป็นที่อยู่รถฉุกเฉินนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยซ้ายมือครับจะรถหนักรถเปล่าเราก็ไม่ควรประมาทความประมาทนั้นคือแห่งความสูญเสีย